บราวนี่สวัสดีครับคุณผู้ชมดูส่วนผสมกันเลยครับมีวิธีการทำที่ง่ายๆโดยการผสมทุกอย่างรวมกันผสมให้เข้ากันดีนำเข้าเตาอบก็เป็นอันเสร็จในส่วนคลิปนี้เริ่มจากผสมน้ำตาลกับเนยละลายไข่ไก่ช็อกโกแลตละลายผสมให้เข้ากันดีก่อนเติมผงโกโก้ค่อยๆผสมให้ส่วนผสมเข้ากันดีเติมแป้งสาลีอเนกประสงค์เป็นส่วนประกอบสุดท้ายผสมให้เข้ากันดีจนเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเทส่วนผสมลงในถาดอบที่มีกระดาษรองไว้เกลี่ยส่วนผสมให้มีความหนาที่เท่ากันและไม่หนามากจนเกินไปเสร็จแล้วนำเข้าเตาอบใช้อุณหภูมิ150 องศาเซลเซียสไฟบนและล่างไม่เปิดลมใช้เวลาอบ40 นาทีก็พร้อมเสิร์ฟได้แล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ